ฟ้าผ่าก็จะต้องกำหนดว่านั่นเกิดแต่อุตุนะครับเสียงของมนุษย์เสียงของอมนุษย์มีสุนัขเป็นต้นอันนั้นก็จะต้องรู้ว่าเสียงนั้นเกิดแต่จิตมีวิญญาตเสียงที่เกิดแต่อุตุนั้นไม่มีวิญญาตด้วยเหตุนี้บุคคลที่เจริญสติปัฏฐานจะต้องรู้ทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่ารู้นิดๆหน่อยๆก็จะต้องรู้ให้กว้างขวางออกไปทุกแง่ทุกมุมรู้ได้ยิ่งมากยิ่งดีนะครับพระผู้มีพระภาคของเรานั้นน่ะธรรมะทั้งหลายมีเท่าไหร่พระองค์รู้หมดไม่มีส่วนเหลือนะครับแต่พวกเรานี้ถ้าบุคคลใดไม่ได้บำเพ็ญบารมีเพื่อจะให้บรรลุเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ไม่ต้องรู้ทั้งหมดแต่ก็ควรจะรู้ให้กว้างขวางนะครับไม่ทราบเรียสงสัยไหมครับในอายตนะภายใน5และภายนอก5ตามที่ผมได้ยกข้อความจากพระอภิธรรมนะครับเป็นพระอภิธรรมนะครับบุคคลที่จะเจริญสติปัฏฐานเพื่อให้รู้จักปรมัตถธรรมรู้ปรมัตถธรรมก็คือพระอภิธรรมนั่นเองแต่ว่าในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นพระองค์แสดงโดยนัยยะของพระสูตรจะไม่ละเอียดนะแต่ขืนอย่างนั้นบุคคลครั้งนั้นฟังแล้วก็สามารถบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้มาในยุคนี้ผมก็พยายามแสดงให้ละเอียดนำเอาข้อความในพระอภิธรรมมาอธิบายนะครับท่านทั้งหลายบางท่านฟังแล้วก็ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลยยิ่งยุ่งเลยถ้าไม่เข้าใจแล้วก็บรรลุไม่ได้นะครับจะต้องเข้าใจก่อนแล้วถึงจะปฏิบัติเป็นนะเมื่อปฏิบัติเป็นแล้ววิปัสสนาญาณต่างๆถึงจะเกิดขึ้นได้ถ้าไม่เข้าใจปฏิบัติไม่เป็นแล้วก็ไปปฏิบัติผิดอาจจะมีโทษด้วยนะครับอาจจะมีโทษด้วยไม่ทราบเนยสงสัยไหมครับต่อไปนะครับเรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนี้นะครับก็มีเรื่องของอินทรียสังวรตามที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้บุคคลใดที่มีอินทรียสังวรก็ชื่อว่าสติปัฏฐานเหมือนกันเรื่องของอินทรียสังวรนี้คืออยู่ในพระพุทธเจ้าก็ได้แสดงไว้นะครับอันนี้ในวิสุทธิมรรคนะครับท่านพุทธโฆษาจารย์ได้ยกเอาพุทธพจน์มาแสดงไว้ในวิสุทธิมรรคในศีลนิเทศนะข้อความในวิสุทธิมรรคในศีลนิเทศท่านได้แสดงว่าสิ่งใดที่ตรัสไว้ว่านะครับตรัสไว้ว่าท่านยกเอาพุทธพจน์มานะภิกษุเห็นรูปด้วยจักษุแล้วไม่ถือเอาโดยนิมิตไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนสีที่เมื่อไม่สำรวมแล้วจะพึงเป็นเหตุให้อกุศลธรรมอลามกคืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำได้ย่อมรักษาจักขุนสีย่อมถึงความสำรวมในจักขุนสีนี้ชื่อว่าอินทรียสังวรอินทรียสังวรอันนี้เป็นพุทธพจน์โดยตรงแต่ว่าท่านพุทธโฆษาจารย์ได้ยกพุทธพจน์มาไว้ในวิสุทธิมรรคนี้นะครับในพุทธพจน์นี้นะครับท่านทั้งหลายลองสังเกตนะพระองค์ตรัสว่าถ้าเห็นรูปด้วยจักษุแล้วต้องไม่ถือเอาโดยนิมิตและไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะถ้าถือแล้วเนี่ยชื่อว่าไม่ได้ปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนสีนะเมื่อไม่ได้ปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนสีแล้วก็จะทำให้อกุศลธรรมทั้งหลายจะเป็นโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้นหรือว่าครอบงำจิตได้นะครับอันนี้พระองค์ได้ทรงแสดงไว้แต่พระองค์ก็ทรงแสดงไว้อย่างนี้นะครับวิธีที่สำรวมวิธีที่ไม่สำรวมอันนี้ท่านพุทธโฆษาจารย์ก็จะอธิบายต่อไปด้วยเหตุนี้เวลาปฏิบัตินี้จะต้องอาศัยวิสุทธิมรรคถ้าท่านทั้งหลายศึกษาพุทธพจน์แค่นี้ท่านทั้งหลายปฏิบัติเป็นไหมจริงอยู่พระองค์ตรัสว่าถ้าไม่สำรวมแล้วอกุศลธรรมทั้งหลายก็จะเกิดขึ้นทีนี้เราจะสำรวมละแล้ววิธีสำรวมคืออย่างไรนะข้อปฏิบัติอันนั้นอยู่ในวิสุทธิมรรคนะครับต่อไปท่านอธิบายนะครับเห็นรูปด้วยจักษุก็ดีนิมิตก็ดีอนุพยัญชนะก็ดี
ต่างๆเหล่านี้เป็นอย่างไรนะต่อไปท่านอธิบายว่าบทว่าเห็นรูปด้วยจักษุความว่าเห็นรูปด้วยจักขุวิญญาณอันสามารถในการเห็นรูปชื่อว่าซึ่งได้โวหารว่าจักษุด้วยอำนาจแห่งความเป็นเหตุต่อไปท่านจะต้องเข้าใจคำว่าเห็นรูปด้วยจักษุก่อนจักษุนี้มันเห็นไม่ได้นะครับจักษุเห็นไม่ได้แต่ถึงอย่างนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเห็นรูปด้วยจักษุคำพูดของพระพุทธเจ้าไม่ผิดนะครับแล้วทีนี้เมื่อจักษุบุคคลที่ศึกษาพระอภิธรรมแล้วก็จะรู้ละรูปทั้งหมดมันไม่รู้อารมณ์มันไม่มีอารมณ์นะครับแต่นี้พระองค์ก็ตรัสว่าเห็นรูปด้วยจักษุเพราะเหตุใดนะครับท่านก็อธิบายเหตุผลต่อไปจริงอยู่โบราณอาจารย์ทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่าจักษุย่อมไม่เห็นรูปเพราะจักษุไม่มีจิตนะครับจักษุไม่เห็นรูปเพราะไม่มีจิตแม้จิตก็ไม่เห็นรูปเพราะจิตไม่มีจักษุจิตก็ไม่เห็นเพราะจิตไม่มีจักษุแต่เมื่อทวารกับอารมณ์กระทบกันเข้าบุคคลย่อมเห็นรูปด้วยจิตอันมีจักขุประสาทเป็นที่ตั้งเข้าใจนะครับจิตต้องอาศัยจักขุประสาทเกิดขึ้นแล้วจึงเห็นรูปนะครับเพราะฉะนั้นจิตเนี่ยเห็นรูปไม่ได้ถ้าไม่มีจักขุประสาทจักขุประสาทก็เห็นรูปไม่ได้ถ้าไม่มีจิตด้วยนี้ถ้ามีรูปมากระทบกับจักขุประสาทแล้วทำให้ภวังค์ไหวและจักขุวิญญาณเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นที่จะเห็นรูปก็หมายความว่าจะต้องอาศัยทั้งนามทั้งรูปแล้วถึงจะเห็นรูปได้ด้วยนี้ในขณะที่จักขุวิญญาณเกิดขึ้นขันธ์ห้าประชุมพร้อมกันแล้วนะบุคคลที่เจริญสติปัฏฐานอยู่ในขันธบัพก็จะต้องกำหนดรู้แล้วว่าช่วงนั้นขันธ์ห้ามันประชุมพร้อมกันแล้วในที่นี้อยู่ในอายตนะบัพแสดงถึงเฉพาะเรื่องของจักษุเท่านั้นเองคงเข้าใจนะครับจักขุประสาทรูปที่ซึมซาบอยู่ในเยื่อตา7ชั้นมันไม่สามารถจะเห็นรูปได้แต่ว่ามันมีความใสนะครับความใสสามารถที่จะชักมาซึ่งไอ้รูปารมณ์แสงสะท้อนเนี่ยมันรับไอ้แสงสะท้อนได้เมื่อแสงสะท้อนมันมากระทบที่จักขุประสาทแล้วก็ทำให้ภวังค์ไหวและจักขุวิญญาณเกิดตรงนั้นเห็นรูปนั้นเห็นด้วยจักขุวิญญาณครับแต่จักขุประสาทมันเห็นรูปไม่ได้แต่ว่าจักขุวิญญาณต้องอาศัยจักขุประสาทเกิดขึ้นและจึงเห็นรูปด้วยนี้พระองค์จึงตรัสว่าเห็นรูปด้วยจักษุนะครับเริ่มต้นอธิบายคำว่าภิกษุเห็นรูปด้วยจักษุเข้าใจนะครับเริ่มต้นตามที่พุทธพจน์ได้อธิบายไว้เชิญเลยครับอาจารย์กรุณาอธิบายตรงคำว่าขันธ์ห้าประชุมพร้อมกันแล้วขณะที่เกิดวิญญาณนะคะอีกครั้งก็แน่นอนนะครับขณะที่จักขุประสาทนั้นก็เป็นรูปขันธ์นะครับรูปารมณ์ก็เป็นรูปขันธ์เมื่อจักขุประสาทกับรูปารมณ์เป็นรูปขันธ์เกิดขึ้นจักขุวิญญาณในนั้นมีเจตสิก7ดวงคือผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการนะครับในเจตสิก7ดวงนี้เป็นเจตสิกขันธ์3เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์เจตสิกที่เหลืออีก5ดวงเป็นสังขารขันธ์นะครับแล้วจิตก็เป็นวิญญาณขันธ์เพราะฉะนั้นนามขันธ์4ก็มีพร้อมจักขุประสาทเป็นรูปขันธ์รูปารมณ์เป็นรูปขันธ์ด้วยเหตุนี้ขันธ์5พร้อมกันจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าศึกษาพระอภิธรรมก็เป็นประโยชน์กว่านะครับถ้าบุคคลเจริญสติปัฏฐานต้องรู้หมดนะพวกนี้จะต้องรู้หมดด้วยต่อไปนะครับท่านก็อธิบายว่าเมื่อคำพูดเป็นอย่างนี้นะข้อความต่อไปนี้ว่าก็คำพูดเช่นนี้ชื่อว่าสสัมภารกถาคือคำพูดที่มีองค์ประกอบนะสสัมภารกถานะแปลว่าคำพูดที่มีองค์ประกอบเหมือนคาถาในคำว่ายิงด้วยธนูเป็นต้นคือว่าเราก็ใช้กันนะครับอันนี้คำพูดยิงด้วยธนูนี้มันยิงไม่ได้ถ้าไม่มีคันธนู
คันธนูมันก็ยิงไม่ได้ถ้าไม่มีลูกธนูเพราะฉะนั้นไอ้คันธนูกับลูกธนูนั่นน่ะมาแล้วอาศัยความพยายามของบุรุษแล้วก็ยิงกันได้อย่างนี้ชื่อว่ายิงด้วยธนูนะยิงด้วยธนูเพราะฉะนั้นธนูมันยิงไม่ได้จริงนะครับเวทนั้นพระพุทธภาคตรัสว่าเห็นรูปด้วยจักษุก็หมายความว่าเป็นสัมภารกถาคือกถาที่มีองค์ประกอบนะครับคงเข้าใจนะท่านอธิบายมีตัวอย่างต่างๆก็คงเข้าใจแล้วนะครับรูปนั่นจักขุประสาทเห็นรูปไม่ได้ต่อไปเพราะเหตุนั้นคำว่าเห็นรูปด้วยจักษุก็คือเห็นรูปด้วยจักขุวิญญาณนั่นแหละทีนี้เข้าใจแล้วนะเห็นรูปด้วยจักษุหมายความว่าเห็นรูปด้วยจักขุวิญญาณนั่นแหละแต่ว่าจักขุประสาทนี้เห็นไม่ได้นี่คือเรื่องของอินทรียสังวรพระพุทธโฆษาจารย์ได้เริ่มอธิบายบทตั้งแต่บทแรกเลยว่าภิกษุเห็นรูปด้วยจักษุครับต่อไปบทว่าไม่ถือเอาโดยนิมิตนะครับไม่ถือเอาโดยนิมิตนิมิตคืออะไรต้องเข้าใจนะครับแล้วถึงจะปฏิบัติเป็นนะย่อมไม่ถือเอานิมิตว่าหญิงหรือชายหรือนิมิตอันเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสมีสุภนิมิตเป็นต้นยังอยู่ในอาการสักว่าเห็นเท่านั้นนะครับไม่ถือเอานิมิตนี่คือเข้าถึงเรื่องของการปฏิบัติแล้วนะครับไม่ถือว่าหญิงหรือชายนะครับแต่ว่าพูดละง่ายเวลาปฏิบัติสำหรับบุคคลที่เจริญสติปัฏฐานใหม่ๆนี้ไม่ใช่ง่ายนะไม่ใช่ง่ายสมมุติว่าเราเห็นผู้หญิงนะครับแล้วก็ไม่ใส่ใจในรูปร่างสันฐานของผู้หญิงแล้วก็ไม่ให้รู้ว่านั่นเป็นผู้หญิงทำยังไงนะครับนิมิตคือรูปร่างสันฐานนั่นน่ะเป็นนิมิตนะรูปร่างสันฐานน่ะเป็นนิมิตแล้วก็ผู้หญิงนั้นก็เป็นนิมิตนะครับหรือว่านิมิตสันฐานของผู้ชายนะถ้าเห็นแล้วนะครับนิมิตอันนั้นเป็นที่ตั้งของกิเลสมีสุภาพนิมิตเป็นต้นเช่นเห็นว่าผู้หญิงคนนี้สวยรูปร่างคนนี้สวยนะครับนั่นว่าสวยแล้วก็เป็นที่ตั้งของกิเลสหรือเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนี้ไม่สวยผู้ชายคนนั้นไม่สวยก็เป็นที่ตั้งของกิเลสอาจจะเกิดโทสะขึ้นด้วยนี้ถ้าใส่ใจถึงนิมิตอย่างนี้แล้วก็โทสะก็อาจจะเกิดขึ้นหรือโลภะก็อาจจะเกิดขึ้นหรือโมหะก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับทีนี้ข้อปฏิบัติท่านก็แนะว่ายังอยู่ในอาการสักแต่ว่าเห็นเท่านั้นนี่คือวิธีปฏิบัติวิธีสังวรอินทรีย์ยังอยู่ในอาการสักแต่ว่าเห็นคือเห็นผู้หญิงแล้วไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเห็นผู้ชายแล้วไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายท่านก็พูดอย่างนี้ท่านทั้งหลายปฏิบัติได้ไหมยากนะถ้าช่วงนี้ยังไม่ได้นะครับก็ต่อไปต้องแนะวิธีอีกนะครับก็คือใส่ใจบุคคลที่จะเจริญอายตนะบัพก็คือใส่ใจในลักษณะเป็นต้นของอายตนะใดอายตนะหนึ่งช่วงนั้นไม่รู้จริงๆว่าเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะครับใส่ใจในแสงสะท้อนนะครับผิวหนังของผู้หญิงนั่นมันมีแสงสะท้อนมากระทบที่จักขุประสาทก็ใส่ใจในแสงสะท้อนที่กระทบจักขุประสาทแล้วไม่รู้จริงๆว่านั่นเป็นผู้หญิงผู้ชายหรืออีกนัยยะหนึ่งนะครับอันนี้ก็ขยายความกว้างออกไปในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนะครับใส่ใจในอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นโดยความเป็นปฏิกูลนะต้องเจาะลงไปว่าเป็นปฏิกูลด้วยนะผมเนี่ยบางคนมันสวยแต่ว่าถ้าใส่ใจในผมสวยแล้วก็กิเลสจะเกิดอีกนะครับจะต้องใส่ใจในปฏิกูลว่าผมนี่มันไม่งามมันเหม็นนะครับใส่ใจในความเป็นจริงอย่างนี้ผมเนี่ยมันไม่งามเพราะมันเหม็น
ถ้าใส่ใจอย่างนี้ก็ชื่อว่ามีอินทรียสังวรถ้าอย่างนี้พอปฏิบัติได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเจริญได้ง่ายกว่าเจริญได้ง่ายกว่านะครับอันนี้ก็อธิบายกว้างออกไปโดยนัยยะของสติปัฏฐานอื่นออกไปพอจะปฏิบัติได้นะครับทีนี้นะเมื่อเข้าใจข้อปฏิบัติแล้วต่อไปก็นำไปปฏิบัติแล้วก็จะเป็นประโยชน์นะครับเห็นสักแต่ว่าเห็นคือเรื่องที่ว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นนะบุคคลที่มีปัญญากล้ามากเช่นท่านพระพาหิยะนะครับพระองค์ตรัสแค่นี้เองนะแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์นะครับ4 บทเห็นสักแต่ว่าเห็นได้ยินสักแต่ว่าได้ยินทราบสักแต่ว่าทราบรู้แจ้งสักแต่ว่ารู้แจ้งพระองค์ตรัสแค่นี้พระพาหิยะบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วแต่พวกเราเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นอย่าเทียบนะครับบางทีท่านทั้งหลายศึกษาพระไตรปิฎกเอาก็พระพุทธเจ้าแสดงอย่างนี้ไงเราก็จะปฏิบัติตามไม่ได้นะครับเพราะว่าปัญญาของเราเนี่ยเทียบกับท่านพระพาหิยะในอดีตไม่ได้อย่างครับนั้นว่าเทียบไม่ได้แล้วก็จะไปปฏิบัติตามพุทธพจน์ที่พระองค์ทรงแสดงให้แก่ท่านพระพาหิยะก็จะนำมาปฏิบัติยากนะครับแต่ว่าเรื่องของเห็นสักแต่ว่าเห็นก็นี่แหละครับคืออินทรียสังวรนำมาปฏิบัติแต่ว่าจะบรรลุไม่ได้เท่านั้นเองนะครับเห็นสักแต่ว่าเห็นเนี่ยก็คืออินทรียสังวรนี่แหละนะครับเห็นสักแต่ว่าเห็นก็คือใส่ใจถึงคือไม่ใส่ใจถึงนิมิตอนุพยัญชนะเท่านั้นเองนะครับนี่คือความหมายของคำว่านิมิตก็คือว่าเรื่องของผู้หญิงผู้ชายเป็นต้นรูปร่างสันฐานของผู้หญิงผู้ชายเป็นต้นอย่างนี้ไม่ถือถ้าถือแล้วอกุศลธรรมทั้งหลายมีอภิชฌาและโทมนัสก็จะครอบงำจิตได้ต่อไปอธิบายบทว่าอนุพยัญชนะครับบทว่าไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะความว่าย่อมไม่ถือเอาอาการอันต่างด้วยมือเท้าศีรษะการหัวเราะการพูดการแลการเหลียวเป็นต้นนี่คืออนุพยัญชนะคือส่วนปลีกย่อยนะคือว่าถ้าเห็นผู้หญิงแล้วนะครับไม่ถือว่านี่เป็นมือของผู้หญิงนี่เป็นเท้าของผู้หญิงนี่ศีรษะของผู้หญิงนี่หัวเราะของผู้หญิงนี่คำพูดของผู้หญิงนี่การแลการเหลียวของผู้หญิงนะครับบางคนเนี่ยไปถือว่าแม้มือคนนี้สวยศีรษะคนนั้นสวยคนนี้หัวเราะสวยคนนี้พูดเก่งคนนั้นพูดสวยนะครับอาการเหลียวอาการแลอาการเหลียวสวยอิริยาบถต่างๆเคลื่อนไหวมันสวยเพราะฉะนั้นผู้ที่ประกวดนางงามเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปเดินเพราะฉะนั้นบุคคลที่เดินสวยก็มีเดินไม่สวยก็มีเป็นต้นเพราะฉะนั้นบุคคลที่เจริญสติปัฏฐานนี่ไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะให้เห็นสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าเห็นก็มีในนัยยะของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานอาจจะพิจารณาถึงผมขนเล็บฟันหนังนะครับโดยนัยยะของอายตนะบัพก็ให้ใส่ใจถึงรูปารมณ์ที่กระทบจักขุประสาทถ้ามีรูปารมณ์ที่กระทบจักขุประสาทแล้วเป็นอารมณ์ช่วงนั้นไม่ได้ใส่ใจจริงๆว่าในอนุพยัญชนะของเขานั่นน่ะเป็นเท้าเป็นต้นนะครับเข้าใจแล้วนะนิมิตคืออะไรอนุพยัญชนะคืออะไรเนี่ยครับถ้าเข้าใจแล้วต่อไปก็สามารถที่จะนำไปปฏิบัติได้ในที่นี้เขาก็มีตัวอย่างนะครับบุคคลที่เจริญอินทรียสังวรแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เห็นรูปแล้วไม่ถือเอานิมิตไม่ถือเอาอนุพยัญชนะแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะครับท่านก็ยกเอาเรื่องของพระมหาติสสะเถระมหาติสสะเถระนั้นน่ะได้เจริญอินทรียสังวรแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยนะครับเห็นสักแต่ว่าเห็นไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะท่านทั้งหลายศึกษาไปแล้วก็นำไปปฏิบัติ
ตามพระเถระรูปนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับข้อความต่อไปในวิสุทธิมรรคท่านได้แสดงว่ามีเรื่องเล่าว่าหญิงสะใภ้แห่งตระกูลคนใดคนหนึ่งทะเลาะกับสามีตกแต่งประดับประดาแล้วออกจากอนุราธปุระแต่เช้าตรู่เดินไปสู่เรือนญาติในระหว่างทางได้พบพระมหาจิตตเถระผู้เที่ยวบิณฑบาตเกิดมีจิตวิปลาสหัวเราะดังขึ้นฝ่ายพระเถระแลดูว่านี่อะไรกลับได้อสุภสัญญาในฟันของหญิงนั้นแล้วได้บรรลุพระอรหันต์แค่นี้ครับท่านแสดงย่อมากนะครับคือหมายความว่ามีหญิงคนหนึ่งเดินไปหาแม่นะครับเพราะทะเลาะกับสามีแต่พระเถระท่านออกเที่ยวบิณฑบาตตอนเช้าแล้วเมื่อพระเถระกับหญิงนั้นเดินสวนทางกันแล้วหญิงคนนั้นเห็นพระเถระก็เลยมีจิตวิปลาสพระเถระองค์นั้นนะครับจะมีอะไรก็ไม่รู้ทำให้หญิงนั้นหัวเราะพอหญิงนั้นหัวเราะมีเสียงแล้วก็เป็นธรรมดาพระท่านก็หันไปดูเมื่อพระท่านหันไปดูแล้วก็เห็นฟันของหญิงนะครับนี่เห็นฟันของหญิงแล้วทีนี้ตอนที่ตาเห็นรูปนั้นน่ะไม่ถือเอานิมิตอนุพยัญชนะทำอย่างไรนะครับท่านก็ได้อธิบายว่าได้อสุภสัญญาของหญิงนั้นนะครับฟันนั้นเป็นอสุภะไม่งามนะครับใส่ใจในความไม่งามของฟันของหญิงนั้นพอใส่ใจในความไม่งามของฟันของหญิงนั้นแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์อันนี้ท่านแสดงไว้ย่อบุคคลที่สามารถเจริญสติปัฏฐานเป็นก็เข้าใจข้อความนี้ไม่ต้องอธิบายยาวท่านบรรลุอย่างไรนะครับก็เมื่ออสุภสัญญาแล้วนะครับท่านก็สามารถที่จะทำฌานจิตเกิดขึ้นเมื่อฌานจิตเกิดขึ้นท่านก็พิจารณาฌานจิตว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์อย่างนี้เป็นธรรมดานะครับนี่คือตัวอย่างที่ว่าเห็นรูปด้วยจักษุแล้วไม่ถือเอาโดยนิมิตไม่ถือเอาโดยอนุพยัญชนะข้อปฏิบัติคืออย่างนี้เห็นฟันแล้วนะครับได้อสุภสัญญาคือพิจารณาไม่งามนะครับของฟันนั้นอย่างนี้ชื่อว่าอินทรียสังวรถ้าว่าอินทรียสังวรอย่างนี้แล้วก็มีสติเกิดขึ้นกับจิตเมื่อมีสติเกิดขึ้นกับจิตอย่างนี้จึงชื่อว่าสติปัฏฐานไม่ทราบเลยสงสัยไหมครับนี่คือวิธีปฏิบัติเรื่องของอินทรียสังวรถ้าอินทรียสังวรอย่างนี้ก็เป็นสติปัฏฐานเหมือนกันนี่โดยนัยยะของกายานุปัสสนาสติปัฏฐานในปฏิกูลมาสิกาบัพก็ได้แสดงไปแล้วแต่มาถึงเวลานี้มาถึงอายตนะบัพเห็นรูปแล้วไม่ถือเอาโดยนิมิตอนุพยัญชนะทำไงก็ให้ใส่ใจในจักขุประสาทหรือรูปารมณ์ลักษณะเป็นต้น4ประการของจักขุประสาทหรือรูปารมณ์หรือใส่ใจในลักษณะเป็นต้น4ประการของโสตประสาทหรือสัทธารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ชื่อว่าไม่ถือแล้วนิมิตและอนุพยัญชนะอย่างนี้ชื่อว่าอินทรียสังวรเหมือนกันไม่ทราบเลยสงสัยไหมครับเคยปฏิบัติอย่างนี้ไหมนะครับแล้วก็สนใจไหมที่จะปฏิบัติอย่างนี้อันนี้ท่านพุทธโฆษาจารย์ได้ยกเอาพุทธพจน์แล้วท่านก็อธิบายโดยนัยยะของการปฏิบัติชื่อว่าอินทรียสังวรข้อความต่อไปนะครับเพราะเหตุนั้นพระโบราณอาจารย์จึงกล่าวว่าพระเถระนั้นเห็นฟันของหญิงแล้วหวนระลึกถึงสัญญาเก่าท่านยืนอยู่ในที่นั้นนั่นเองได้บรรลุพระอรหันต์
นะครับท่านหวนระลึกถึงสัญญาเก่าคือพระเถระองค์นี้นะครับมีอัตถิกรรมฐานคือท่านได้ปฏิบัติอารมณ์ของท่านสัญญาเก่าของท่านก็คือว่าได้เจริญอัตถิกรรมฐานพอเห็นฟันแล้วก็ใส่ใจถึงกระดูกว่ามันไม่งามเป็นต้นแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ต่อไปนะครับข้างฝ่ายสามีของนางเดินติดตามมาพบพระเถระจึงถามว่าท่านผู้เจริญท่านเห็นหญิงบ้างไหมพระเถระกล่าวว่าฉันไม่รู้ว่าหญิงหรือชายเดินไปจากที่นี้เห็นไหมครับท่านไม่รู้จริงๆว่าหญิงหรือชายเดินไปจากที่นี้แต่ว่าร่างกระดูกนั้นกำลังเดินไปในหนทางใหญ่นะครับตามที่พระองค์ทรงแสดงว่าถ้าเห็นผู้หญิงแล้วไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงเห็นผู้ชายแล้วไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายนี่ข้อความต่อไปนะบทว่าย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนสีเป็นต้นนะวิธีปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนสีนั้นวิธีนั้นคืออย่างไรนะเพิ่งทราบว่าอันที่จริงความสำรวมหรือไม่สำรวมในจักขุนสีหามีไม่เพราะสติก็ดีความหลงลืมสติก็ดีไม่ได้อาศัยจักขุประสาทเกิดขึ้นนี่คือท่านได้อธิบายเหตุผลนะครับตามที่พระองค์ทรงแสดงว่าให้สำรวมจักขุนสีให้ปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนสีนะท่านก็ได้อธิบายเรื่องของสำรวมจักขุนสีนั่นน่ะจักขุประสาทนะครับสติก็ดีนะครับจักขุวิญญาณก็ดีก็ไม่ได้เกิดที่จักขุประสาทสตินี้เกิดที่หาทายวัตถุนะสติเกิดที่หาทายวัตถุแต่จักขุวิญญาณนั้นเกิดที่จักขุประสาทคือจักขุวัตถุเพราะฉะนั้นตามที่พระองค์ตรัสว่าให้สำรวมจักขุนสีท่านพุทธโฆษาจารย์จึงได้อธิบายว่าเรื่องของความสำรวมหรือไม่สำรวมนี้ไม่ได้อยู่ที่จักขุนะครับต่อไปวิธีที่จะปฏิบัติคืออย่างไรท่านก็อธิบายไว้ในเมื่อท่านทั้งหลายศึกษาข้อปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติตามเรื่อยๆก็สติปัฏฐานก็เกิดขึ้นทุกวันตลอดทั้งวันด้วยข้อความต่อไปนะครับท่านอธิบายว่าในเวลาที่รูปารมณ์มาสู่คลองแห่งจักษุเริ่มต้นแล้วนะเวลานี้รูปมาสู่คลองแห่งจักษุเวลานี้เรากำลังเห็นรูปอยู่ทุกคนนะครับต่อไปวิถีจิตก็จะเกิดอย่างนี้ครับเมื่อภวังคจิตเกิดขึ้น2ขณะตามในพระอภิธรรมนะครับภวังคจิตเกิด3ขณะในที่นี้ท่านบอกว่า2ขณะคือภวังคจรณะภวังคุปเฉทะนะครับต่อไปนะครับมโนธาตุอันเป็นอเหตุกกิริยาให้สำเร็จอวัชนะกิจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนี่คือท่านแสดงถึงวิถีจิตเลยนะตอนที่เราเห็นรูปด้วยจักษุแล้วนะวิถีจิตเขาจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับภวังค์เกิดขึ้น2ขณะคือภวังคจรณะภวังคุปเฉทะในเมื่อภวังค์เกิดดับไปแล้ว2ขณะนะครับอเหตุกกิริยาก็ได้แก่ปัญจทวาราวัชนะจิตเกิดขึ้นนะครับลำพึงถึงรูปนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่นั้นจักขุวิญญาณให้สำเร็จทัศนกิจเกิดขึ้นแล้วดับไปหลังจากที่ปัญจทวาราวัชนะเกิดดับไปแล้วจักขุวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งก็จะเกิดขึ้นเห็นรูปนั้นทำกิจเห็นรูปเมื่อเห็นรูปแล้วก็ดับไปต่อไปแต่นั้นมโนธาตุอันเป็นอเหตุกะวิบากให้สำเร็จสัมปติชนะกิจเกิดขึ้นแล้วดับไปจักขุวิญญาณเกิดดับไปแล้วต่อไปสัมปติชนะจิตก็จะเกิดขึ้นแล้วดับไปอย่างนี้นะครับแต่นั้นมโนวิญญาณธาตุอันเป็นอเหตุกะวิบากให้สำเร็จสันเจรณกิจเกิดขึ้นแล้วดับไปนะสันเจรณจิตนะครับเป็นมโนวิญญาณธาตุทำกิจพิจารณารูปนั้นเกิดแล้วก็ดับไปแต่นั้นมโนวิญญาณธาตุ
อันเป็นอเหตุกกิริยาให้สำเร็จโวทัพนกิจเกิดขึ้นแล้วดับไปนะครับมโนวิญญาธาก็ได้แก่มโนทวาราวชนะนะเกิดขึ้นทางจักขุทวารทำโวทัพนกิจคือกำหนดรูปนั้นเกิดแล้วก็ดับไปลำดับนั้นชวนะจึงแล่นไปนะหลังจากที่โวทัพนะเกิดขึ้นดับไปแล้วชวนะแล่นไปโดยมาก7 ขณะนะความสำรวมหรือความไม่สำรวมก็ตามในสมัยทั้งหลายคือในภวังคสมัยก็ไม่มีในสมัยแห่งวิถีจิตมีอวชนะเป็นต้นสมัยใดสมัยหนึ่งก็ไม่มีนะครับท่านอธิบายคำว่าให้สำรวมจักขุนสีและเมื่อวิถีจิตมันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ความสำรวมมันอยู่ตรงไหนนะท่านก็อธิบายว่าในภวังคสมัยนะในที่นี้2 ขณะนะไม่ว่าจะเป็นภวังคจารณะภวังคุปเฉทะก็ไม่มีสำรวมหรือไม่สำรวมครับในวิถีจิตมีปัญจทวารวัชนะก็ไม่มีคำว่าสำรวมหรือไม่สำรวมจักขุวิญญาณสามปิฉันนะสารเจริญนะโวทวนะวิถีจิตต่างๆเหล่านี้ก็ไม่มีคำว่าสำรวมหรือไม่สำรวมแต่ว่าชวนะแล่นไปนะครับ7 ขณะถ้าชวนะแล่นไปมีสติประกอบนั่นแหละคือมีการสำรวมถ้าไม่มีสติประกอบคือไม่สำรวมนะครับต่อไปในขณะแห่งชวนะจิต